สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้เราก็มาพบกับเพจครูเบนสอนภาษาอังกฤษนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะครูเบนจะมาพารีแลกซ์นิดนึงนะคะเดี๋ยวจะมาพูดนะคะถึงประโยคที่เกี่ยวกับคำคมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นคำคมเกี่ยวกับอะไรนะคะสามารถฟังแล้วก็ออกเสียงตามไปพร้อมกับครูได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวอย่างแรกกันเลยนะคะเดี๋ยวออกฟังนะคะแล้วก็ออกเสียงตามนะคะ Together with you is my favorite place to be นะคะอีกรอบหนึ่งนะคะ Together with you is my favorite place to be นะคะแปลว่าสถานที่ที่ฉันชอบอยู่ก็คือที่ที่มีคุณอยู่ด้วยนะคะต่อไปค่ะตัวอย่างต่อไปนะคะLove isn't blind, it just only sees what matters นะคะอีกรอบนึงค่ะ Love isn't blind, it just only sees what matters นะคะแปลว่าความรักไม่ได้ทำให้เราตาบอดเพียงแต่จะทำให้เราเห็นในสิ่งที่สำคัญก็เท่านั้นนะคะค่ะตัวอย่างต่อไปค่ะYou get the best out of others when you give the best of yourself. อีกรอบนึงค่ะ You get the best out of others when you give the best of yourself. แปลว่าคุณจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดของคนอื่นเมื่อคุณได้ให้สิ่งที่ดีที่สุดของคุณไปนะคะค่ะตัวอย่างต่อไปค่ะI don't want a perfect life. I want a happy life. อีกรอบหนึ่งนะคะ I don't want a perfect life. I want a happy life. นะคะแปลว่าฉันไม่ได้ต้องการชีวิตที่สมบูรณ์แบบฉันต้องการเพียงแค่ชีวิตที่มีความสุขนะคะตัวอย่างสุดท้ายค่ะIt's never too late to start again. It's never too late to start again. นะคะแปลว่ามันไม่เคยสายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งThe only man who never makes mistakes is the man who never does anything. นะคะช้าๆอีกรอบหนึ่งนะคะ The only man who never makes mistakes is the man who never does anything นะคะแปลว่าคนที่ไม่เคยทำผิดคือคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะตัวอย่างต่อไปค่ะ Life isn't about waiting for the storm to passIt is about learning to dance in the rain. ค่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ Life is not about waiting for the storm to pass. It is about learning to dance in the rain. แปลว่าชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับการรอให้พายุพัดผ่านไปนะคะแต่มันขึ้นอยู่กับการเรียนรู้ที่จะเต้นอยู่ท่ามกลางสายฝนนะคะต่อไปค่ะ You are still in my heart but not in my life You are still in my heart but not in my life นะคะแปลว่าคุณยังอยู่ในหัวใจของฉันเพียงแต่ไม่ได้อยู่ในชีวิตของฉันแล้วนะคะตัวอย่างต่อไปค่ะ Life in the flower forest love is the honey Life is the flower forest love in the honey นะคะแปลว่าหากชีวิตคือดอกไม้ความรักก็เปรียบเสมือนน้ำผึ้งที่หอมหวานนะคะตัวอย่างต่อไปค่ะ The only way to do great work is to love what you do อีกรอบนะคะ
The only way to do great work is to love what you do. แปลว่าหนทางเดียวที่จะทำงานให้ดีเยี่ยมคือรักในสิ่งที่คุณทำนะคะประโยคสุดท้ายค่ะตัวอย่างสุดท้ายนะคะ You can close your eyes to things you don't want to see, but you can't close your heart to things you don't want to feel. อีกรอบนะคะ You can close your eyes to things you don't want to see, but you can't close your heart to things you don't want to feel. แปลว่าคุณสามารถหลับตาเพื่อไม่ให้มองเห็นในสิ่งที่ไม่อยากเห็นได้แต่ไม่อาจปิดกั้นหัวใจของตัวเองไม่ให้รู้สึกในสิ่งที่รู้สึกได้นะคะค่ะก็ประมาณนี้นะคะประโยคคำคมภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับความรักนะคะยังไงก็สามารถนำไปใช้หรือว่าฟังแล้วก็ออกเสียงตามได้นะคะวันนี้ครูเบนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ